ดิฉันนวลจันทร์สิงคานอาจารย์ประจำคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลสำหรับการวิจัยนี้นะคะเป็นการประเมินความสามารถในการรองรับคาร์บอนของสวนสาธารณะและการปรับปรุงประสิทธิภาพการกักเก็บคาร์บอนในภูมิทัศน์เมืองที่หนาแน่นโดยมุ่งหมายเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคนเมืองและลดปัญหาสิ่งแวดล้อมในเมืองกทม.ให้เมืองเติบโตไปพร้อมกับการมีสิ่งแวดล้อมที่ดีเป็นมหานครที่ยั่งยืนมีคาร์บอนต่ำและลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโดยตอบสนองต่อเป้าหมายการพัฒนาแบบยั่งยืน SDGs ของสหประชาชาติได้แก่ SDG 11 ชุมชนที่ยั่งยืนและ SDG 13 การกระทำเกี่ยวกับสภาพภูมิอากาศวัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะ 1. ประเมินความหนาแน่นการกักเก็บคาร์บอนและการดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์เหนือพื้นดินของต้นไม้ใน 25 สวนสาธารณะหลักในกรุงเทพมหานครและเปรียบเทียบค่าเหล่านี้ระหว่าง 25 สวนและระหว่างกลุ่มต้นไม้ ข้อ 2 นะคะประเมินตัวแปรที่มีอิทธิพลต่อศักยภาพการกักเก็บคาร์บอนของต้นไม้ในแต่ละกลุ่มและข้อ 3 เสนอแนวทางปรับปรุงประสิทธิภาพการกักเก็บคาร์บอนในสวนเพื่อลดการปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศผลการวิจัยเหล่านะคะได้ทำการเก็บข้อมูลต้นไม้ประมาณ 74,000 กว่าต้นที่มีความสูงลำต้นนะคะอย่างน้อย 1.3 เมตรเหนือพื้นดินขึ้นไปใน 25 สวนสาธารณะหลักจำแนกเป็น 2 กลุ่มคือต้นไม้กลุ่มหนึ่งคือทุกชนิดที่มีการเก็บข้อมูลยกเว้นกลุ่มปาล์มแล้วก็จะได้ประมาณ 57,000 กว่าต้นจาก 542 ชนิดและต้นไม้ในกลุ่ม 2 คือกลุ่มปาล์มซึ่งในกลุ่มนี้ได้ 17,000 กว่าต้นซึ่งไม่ได้ทำการจำแนกชนิดเนื่องจากไม่ได้ใช้ชนิดของต้นไม้กลุ่มปาล์มในการประเมินที่เกี่ยวข้องซึ่งจากต้นไม้ทั้งหมด 74,000 กว่าต้นเนี่ยสามารถดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ได้ 41,000 กว่าตันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 83.6% ของปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ที่สามารถดูดซับได้ด้วยพื้นที่สีเขียวทุกประเภทในกทม.ซึ่งจากการประเมินของกรุงเทพมหานครในปีเดียวกันคือกับที่ทำวิจัยคือปี 2563 คือได้ประมาณ 49,000 กว่าตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าซึ่งยังถือว่าเป็นส่วนที่น้อยมากประมาณ 0.1% ของปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปลดปล่อยจากแหล่งกำเนิดต่างๆในกทม.ซึ่งมีถึง 46.44 ล้านตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าในปีเดียวกันคือปี 2563 ซึ่งในการวิจัยนี้นะคะได้จัดทำข้อมูลพื้นฐานเพื่อเสนอแนะการปรับปรุงพื้นที่สีเขียวแล้วก็เรื่องของความหนาแน่นของต้นไม้ในแต่ละกลุ่มย่อยซึ่งได้เสนอแนะไว้ 5 กลุ่มย่อยว่าในแต่ละสวนใน 25 สวนเนี่ยควรมีการจัดการอย่างไรนะคะเพื่อเพิ่มศักยภาพในการดูดซับคาร์บอนของสวนสาธารณะตัวอย่างเช่นในสวนเสรีไทยเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตอธิบายก่อนคือค่าเบสไลน์ของทั้ง 25 ส่วนก็คือว่าพื้นที่สีเขียวของทั้ง25 ส่วนเนี่ยควรมีอย่างน้อย 52.5% ของพื้นที่สวนทั้งหมดเพราะเราต้องไม่ลืมว่าพื้นที่สวนสาธารณะเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะพื้นที่สีเขียวเรายังมีพื้นที่อย่างอื่นเพื่อการทำกิจกรรมของคนเช่นแหล่งพื้นที่เล่นสเก็ตหรือว่าของสนามเด็กเล่นหรือตึกอาคารถนนลู่วิ่งเป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละสวนนั้นควรมีอย่างน้อยเกินครึ่งหนึ่งของพื้นที่สวนเป็นพื้นที่สีเขียวซึ่งค่าเบสไลน์นี้ก็คือ 52.5% ส่วนความหนาแน่นของต้นไม้ตามกลุ่มย่อยคือกลุ่มหนึ่งก็คือป่าดิบเขาดิบแล้งเนี่ยควรไม่ต่ำ45 ต้นต่อเฮกแตร์นะคะแล้วก็ความหนาแน่นของต้นไม้กลุ่ม2ควรไม่ต่ำกลุ่ม2ก็คือป่าดิบชื้นควรไม่ต่ำกว่า34 ต้นต่อเฮกแตร์แล้วก็กลุ่ม3ก็คือป่าเต็งรังหรือเบญจพรรณในกลุ่มนี้ควรไม่ต่ำกว่า94 ต้นต่อเฮกแตร์และในกลุ่มที่4คือป่าชายเลนเนี่ยควรไม่ต่ำกว่า11 ต้นต่อเฮกแตร์แล้วในกลุ่มที่5ก็คือพวกป่าชายเหตุหรือป่าที่ขึ้นต้นไม้ที่ขึ้นตามปริมาณน้ำฝนพวกนี้ควรไม่ต่ำกว่า66 ต้นต่อเฮกแตร์นี่คือค่าเบสไลน์ทั้งหมดกลุ่มต้นไม้ที่ไม่แนะนำให้ปลูกในสวนสาธารณะคือกลุ่มไผ่และกลุ่มปาล์มอย่างที่บอกไปว่า
มีศักยภาพในการกักเก็บคาร์บอนได้ต่ำนะคะข้อเสนอแนะที่2ก็คือในการหมุนเวียนปลูกต้นไม้ในสวนควรทิ้งระยะเวลาให้ยาวนานเพียงพออย่างน้อย50 ปีขึ้นไปเพื่อเปิดโอกาสให้ต้นไม้ที่ปลูกไปแล้วเนี่ยได้มีการเติบโตอย่างเต็มที่แล้วก็มีศักยภาพในการกักเก็บคาร์บอนสูงสุดข้อเสนอแนะที่3ก็คือความหนาแน่นของต้นไม้ใน5กลุ่มย่อยข้างต้นที่เสนอแนะไปก็ควรมีความหนาแน่นให้เหมาะสมตามข้อมูลพื้นฐานที่ได้จัดทำให้ไว้โดยเพราะว่าบางสวนเนี่ยมีความหนาแน่นบางกลุ่มต้นไม้น้อยเกินไปก็ควรเพิ่มแต่ถ้าบางกลุ่มเนี่ยมีความหนาแน่นมากกว่าหรือเท่ากับเบสไลน์ที่จะทำไปก็ไม่ต้องทำอะไรเป็นต้นข้อเสนอแนะข้อที่4ในทำนองเดียวกันสัดส่วนของพื้นที่สีเขียวของในแต่ละสวนจาก25สวนที่ทำการศึกษาก็ควรปรับให้สอดคล้องกับค่าพื้นฐานเบื้องต้นที่จะทำให้ไปเพื่อเพิ่มศักยภาพสูงสุดของพื้นที่สีเขียวให้เหมาะสมกับสัดส่วนของต้นไม้ในแต่ละกลุ่มย่อยที่เสนอแนะเพื่อจะได้แต่ละสวนจะได้มีศักยภาพในการกักเก็บคาร์บอนได้สูงสุดจากนี้ได้รับการสนับสนุนการวิจัยจากศูนย์ส่งเสริมการวิจัยในภูมิภาคเอเชียของมูลนิธิเกาหลีเพื่อการศึกษาขั้นสูงณจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและได้รับการสนับสนุนข้อมูลที่เกี่ยวข้องเพื่อใช้ประกอบการวิจัยและการวิเคราะห์ผลการวิจัยจากสำนักงานสวนสาธารณะสำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานครและการไฟฟ้านครหลวงซึ่งดิฉันในฐานะผู้วิจัยต้องขอบพระคุณไว้ในที่นี้ด้วยค่ะ